มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะฝนหนาวจัดเต็มนะคะกรมอุตุเตือนถล่ม33จังหวัดเหนืออีสานอุณหภูมิลด5องศาลมแรงค่ะวันที่1พฤศจิกายนกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้นะคะคือวันที่1พฤศจิกายน2562ค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำในประเทศกัมพูชาทางใต้ของจังหวัดสุรินทร์ประมาณ30กิโลเมตรที่อ่อนกำลังลงจากพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ในระยะต่อไปนะคะลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรงค่ะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะคะส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีคลื่นสูงประมาณ2เมตรและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะสำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีอากาศเย็นลงถึงหนาวค่ะอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสนะคะกับมีลมแรงส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงนะคะขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยค่ะลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงนะคะปกคลุมทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงนะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ได้เปลี่ยนทิศทางตามความเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำและมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะคะภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวนะคะอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสนะคะกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-20 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8-12 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวนะคะส่วนมากทางตอนบนของภาคอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะพร้อมทั้งกับมีลมโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์นะคะอุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียสนะคะบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9-11 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นนะคะอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะกับมีลมแรงโดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงโดยมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า2 เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสลมเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณจากสำนักข่าวสดค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ